สวัสดีครับเพื่อนๆจากเพจ Mr. Ranger นะครับวันนี้มีทริคการใช้เมโลดี้เพื่อช่วยงานของเรามาแนะนำนะครับหลายคนที่ทำเพลงด้วยตนเองนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นมือกีตาร์นะครับบางคนก็เป็นมือคีย์บอร์ดบางคนก็เป็นมือกลองนะครับแต่ต้องการใส่เสียงกีตาร์นะครับแต่ไม่มีคอร์ดอัดกีตาร์ให้นะครับหรือว่าต้องการทำเดโมนะครับพื้นฐานที่เราจะทำได้ก็คือใช้ MIDI นะครับเล่นเสียงกีตาร์จากโปรแกรม VSTI นั่นเองนะครับก็จะมีหลายๆค่ายนะครับที่เป็นเสียงกีตาร์นะครับเมื่อเราเขียน MIDI ขึ้นมานะครับเจ้าโปรแกรมก็จะเล่นเสียงกีตาร์ให้เรานะครับแต่เมื่อเรา playback ฟังแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าเสียงกีตาร์ที่ MIDI เล่นผ่านเสียงของ VSTI เนี่ยมันไม่เหมือนธรรมชาติที่เขาเล่นจริงๆนะครับเนื่องด้วยนะครับ MIDI ที่เราเขียนนะครับมันตรงเป๊ะทุกโน้ตนะครับแล้วก็ไม่มีการสั่นแต่กีตาร์เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เมื่อสายตึงหรือหย่อนนิดนึงเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงที่เปลี่ยนแปลงนะครับถึงเราจะกดในเฟรตนะครับเรากดตรงเฟรตนี้เป็นโน้ตตัวนี้แต่เมื่อเรากดแรงขึ้นหรือเบาลงหรือเราเขย่าสายนะครับมันก็จะมีการเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำซึ่งเจ้า MIDI เนี่ยทำเสียงแกว่งแบบนี้ไม่ได้นะครับทำให้เสียงกีตาร์เราฟังแล้วแข็งๆนะครับผมก็มีทริคนะครับในการใช้โปรแกรม Melody ที่หลายคนคิดว่าเป็นโปรแกรมจูนเสียงร้องแต่จริงๆมันจูนได้ทุกเสียงนะครับมาแนะนำนะครับโดยการทำเสียงมิดีจากกีตาร์เนี่ยเสียงกีตาร์นะครับจากมิดีให้เป็นดูเป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงที่ผมมีกันก่อนนะครับนะครับแบบนี้นะครับผมจะใช้เครื่องมือนะครับในช่องที่2ของโปรแกรม Melody นะครับแล้วก็คลิกลงมามันจะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาอีก3อันนะครับเลือกอันที่เขียนว่า Pitch Modulation Tool นะครับมันจะมีเส้นขึ้นมาที่โน้ตของเรานะครับจากนั้นต้องการให้โน้ตไหนนะครับเป็นธรรมชาตินะครับก็ขยับเลยขยับขยับนะครับขยับนะครับแล้วเปรียบเทียบกับเสียงตะกี้นะครับเห็นไหมครับมันจะมีเสียงเหมือนมือกีตาร์ดันสายสูงขึ้นแล้วก็เขย่าสายนะครับผมจะลองให้ฟังตรงนี้นะครับอีกท่อนหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนี้มันจะแข็งๆนะครับผมจะลากคลุมทั้งหมดเลยนะครับก็นะครับแล้วก็ปิดลองฟังดูสิครับก็จะได้เสียงเขย่านะครับก็จะมีเสียงเหมือนกับมือกีตาร์แบบมีฟีลลิ่งเขย่าสายดันสายอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นทริคง่ายๆนะครับที่จะช่วยให้การทำเพลงของเรานะครับง่ายขึ้นสำหรับคนที่ใช้ MIDI หรือ VSTI นะครับเล่นเครื่องดนตรีแทนเราอย่างเช่นเสียงกีตาร์นะครับก็ใช้โปรแกรม Melody มาช่วยงานเราได้นะครับก็พบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ